ช่วงศูนย์บรรเทาแมลงสัตว์กัดต่อยข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยนะฮะมีคนเนี่ยได้เอากล้องเนี่ยนะครับจากทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายรูปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการถ่ายรูปนั้นนะครับได้ติดภาพผู้ชายคนหนึ่งครับคุณผู้ชมยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะทันทีเนี่ยมีคนออกแสดงตัวมาเลยนะฮะบอกว่าเขาเนี่ยคือลูกชายของผู้ชายคนนี้แล้วบอกด้วยครับว่านี่คือการถ่ายภาพติดวิญญาณที่เกิดขึ้นคือในรูปที่เห็นเนี่ยหน้าเหมือนพ่อผมมากนะครับพูดง่ายๆคือพ่อผมแหละจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าวันและเวลาที่ระบุในรูปเนี่ยเป็นวันที่พ่อกำลังนั่งเล่น .a กับผมอยู่ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่พ่อจะไปนั่งดูโคโยตี้อย่างนั้นนะแล้วคุณพ่อเป็นคนที่มีนิสัยใจคอยังไงบ้างครับจริงๆแล้วเขาก็หื่นนะผมเคยไปลื้อเครื่องคอมเขาโอ้โหAVเต็มเครื่องเลยครับนะแต่ว่ามันยังไงก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปนั่งดูโคโยตี้ครับขอถามต่อเลยนะฮะรูปใช่ฮะว่าใครเป็นคนถ่ายรูปนี้ครับเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยนั่นจะเป็นสายสืบของทางท่านแม่นะที่ไล่ถ่ายรูปพ่อเนี่ยผมเห็นครั้งแรกนี่ตกใจเลยคือเหมือนพ่อมากอ่ะเหมือนนั่นขนลุกอ่ะคำว่าเหมือนนี่คือพูดถึงลักษณะก่อนเหมือนคุณพ่อนี่คือลักษณะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่รู้ทั้งทำให้นานเท่าไรทุยก็ดูรูปสิครับหน้าคล้ายกันขนาดนั้นจะไม่ใช่ได้ไงแต่ดูโครงแล้วคล้ายมากเลยพี่ป๋องคล้ายฮะนี่เราก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะไม่ได้เข้าข้างนะแต่ผมดูแล้วมันก็มีความเป็นไปได้นะนอกจากรูปถ่ายแล้วเนี่ยนะมีเหตุการณ์อะไรไหมครับที่ทำให้เชื่อมั่นอย่างมากเลยว่าคุณพ่อยังวนเวียนอยู่ครับมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือคอมของพ่อเนี่ยบางทีมันก็เปิดเองครับแล้วก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับพอไปดูที่คอมเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นคลิปลับนะครับที่พ่อสะสมไว้เนี่ยคลิปคุยตี้อะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งมันเปิดเองครับโอ้โหเหลือเชื่อไหมครับโอ้ยแสดงว่าโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะสลดมากๆเลยนะฮะ